กับควายตัวใหม่ของเธอคนยังชักหวังได้แล้วจากมาหลอกให้รักและทิ้งฉันให้ยากหากเจอไปก็ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมาสนใจโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเชื่อได้แล้วเขาเลยบอกว่าเราไม่ค่อยถือความจริงแค่หลอกฟันก็แรงมาถึงเจ็บก็ยอมจบไม่อยากคบกันยาแต่ความรักมันบางตาได้เห็นมาเป็นเจ้าชายแค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย่เย่เย่ถ้ามันรู้ว่าหลักน่าจะทุกเทก็ไม่เย่เย่เย่ใจต่อจากนี้พอกันที่ไปให้บายไปรักกันในสาใจกับควายตัวใหม่ของเธอคนอย่างเธอก็หวังได้แล้วจากมาหลอกให้รักและทิ้งฉันให้ยากหากเธอไปก็ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมาสนใจโอ้ยโอ้ยอยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมไม่มากินให้มันเย่เย่เย่ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุกเทก็ไม่เย่เย่เย่ไปให้แล้วต้องเสียใจต่อจากนี้พอกันทีไปให้บายไปรักกันในสาใจกับควายตัวใหม่ของเธอรถบ่มีน้ำมันอันที่เฮานัดกันอย่าว่าจังสี่จังสันอายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมันอายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็ยานตั้งแต่เราหายส่งมอบความสุขกันต่อมอบหน้าที่ให้กับ3ศิลปินน้องแบงค์น้องโบและน้องโอบ่แม่นอ้ายบ่ฮักน้องลาคนงามเข้าใจอ้ายนำแต่มันไปบ่ได้เงินที่แม่เอาให้ไว้ไปโรงเรียนเธอซื้อกระดาษวาดเขียนก็แทบสิบ่พอใส่อินเทอร์เน็ตก็ยังให้หมู่แช่ไว้ไฟให้เข้าใจนะเด้อน้องลาวันเสาร์นี้ขอเลื่อนไปก่อนอย่าเฝ้างอนให้เข้าใจตรงการเดียบตัวนัดกันอย่าว่าจังสี่จังสันไอ้ขอโทษเลยลารถบ่มีน้ำมันไอ้หาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็ยานตั้งแต่เราหายรถบ่มีน้ำมันบ่แม่นอ้ายเศร้าหักอ้ายคือฮอดบักคักแต่มันไปบ่ได้ปัญหาระดับซ่าน้ำมันจังแม่น
เหนื่อยล้ามาหลายพักไปบ้านเขาหัวแทงเหี่ยวเช้าเอาใจมาไว้ที่บ้านมีคนรออยู่ก็ก่อนที่จากมานานมีพวกชื่นบานมีแห้งสู้งานต่อไป เอาหานี่อย่างน้อยๆยังคอยนั่งบอกเก่าอย่างน้อยๆยังคอยนั่งบอกเก่าถึงที่สุขที่ต่อเจ้าไว้เด้อนางน้ายังวางให้เจ้ายังลงมาน้ายังวางให้เจ้ายังลงมาไอ้สิพันอาสาลังอับปาที่ให้ นอนนางให้ฟ้าหกไก่นางสู่กินให้ความรักที่ยังคอยบอกเรา บ้านเกิดยังรอเจ้าเสมอถึงแม้ว่าเธอจะสมบังเลือเปล่ายังอบอุ่นในใจคลายเหงามาถอดเกือบเดินเหยียบยาหนาวที่ยังคงรอเจ้ากลับขึ้นมานอนแต่อยู่คนเดียวมันเหงาบ่มีใครเอาใจกลับมานอนนับกันโนละโนอยากคิดทอดเสมออยากเคยเธอคืนนั้นที่อยู่แสงกลับมาอยู่บ้านเขาที่อยู่คนเดียวมันเหงาบ่มีใครเอาใจกลับมานอนนับกันโนละโนอยากคิดทอดเสมออยากให้เธอคืนนั้นที่อยู่แสงก็กลับมาอยู่บ้านเขานอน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 
หน่อยก็คือแสงไฟและเสียงเพลงเพลงดนตรีมันเดาอยู่มันช่ำชอบความรักเขาเมาแล้วเขาก็มาทักในคำว่ารักให้ใครต่อใครขอเสียงคนโสดหน่อยนะโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงาไม่ใช่ทะเลาะกับเรามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีแต่ที่คำถามก็เธออีกทีดีอยากพัดถึงนี้ โสดจริงหรือเราไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือเราที่บอกว่าแฟนไม่ดีแต่เช็คสถานะเธออีกทีว่าคำนี้โสดจริงหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวจะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรบอกฉันและฉันจะให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน่ะมันทำผิดแต่รักจริงแล้วไม่มีวันมาตอนมาทิ้งให้เธอต้องไปนั่งเสียใจที่หน้าตาดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้จะมีเพียงเธอเท่านั้นก็ยังทิ้งว่างกันทำให้หัวใจฉันปีโบได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเธอจะคิดไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเอาอยากมาแพ้เงินทองไม่พอใจจะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจบอกให้ถึงตั้งใจถึงหน้าตาดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้จะมีเพียงเธอเท่านั้นก็จะทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันเปียก
อย่างฉันน่ะมันก็มีแต่รักจริงเลยไม่มีวันจะทอดจะทิ้งให้ใครต้องมานั่งเสียถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดจะทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันดีโปรดมาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข่าวยังมาแค่เงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโอดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างงานถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดจะทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันดีถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดจะทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันดีโบเชื่อบริษัทคำคุณสีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียให้ประธานที่วันผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งซีอินเทอร์เน็ตบายแคทปุ๋ยปรากฏตรารุ่งอรุณเครื่องดื่ม GSD โสมเกาหลีตังกุยจับลีโอรกันมันฝากอัสราตราดีโอชูมูฟเมสโทรชัดเด็ดแรงครอบคลุมเครือข่ายทั่วไทยส่งมอบความสุขให้กับบรรดาเป็นนักแฟนเพลงอีก อาจารย์นักดนตรีลงสู่น้องกำลังว่าสิโอละน้องน้ำตาก็ไหลย้อยลงคอจนน้องสมัครย้อนว่าไอ้แฟนทางประจำนำซ้ำเป็นคนที่น้องกอดผู้สาวแถมให้เขานั่งตาอยู่หน้าเว
คุณทุกรอยยิ้ม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ขอบคุณผู้ร่วมงานทุกการนี้กับสาวน้อยแบงครับบริษัทคำคุณสีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่มาตรฐานที่การผู้เชี่ยวชาญพร้อมซีอินเทอร์เน็ตไวแคทบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านไฟเบอร์ออปติก 100%ที่อินเทอร์เน็ตที่อินเทอร์เน็ตมาแล้วสัญญาณเจ้าที่อินเทอร์เน็ตใช้ดีหมดปัญหาเช็คกินได้ทุกที่เพราะสัญญาณเขาดีใช้สิอินเทอร์เน็ตมาเด้อซุ่มเฮาเจ้าอีสานมารับพี่น้องเฮาเจ้าเหนือมารับพี่น้องเฮาเจ้าใต้ภาคกลางภาคไหนก็ใช้สิอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตสิอินเทอร์เน็ตมาแล้วสัญญาณเจ้าสิอินเทอร์เน็ตใช้ดีหมดปัญหาแค่กินได้ทุกที่เพราะสัญญาณเขาดีใช้สิอินเทอร์เน็ตความเร็ว100ไม่เกินพอดีเรียกสมัครจะรอเร490ต่อเดือนศูนย์ใกล้บ้านหากท่านต้องการอย่าลืมเลือนฝากเบอร์โทรย้ำเดือน1322สีอินเทอร์เน็ต24 ชั่วโมงโทรเลยโทรเลยสิอินเทอร์เน็ตสิอินเทอร์เน็ตมาแล้วสัญญาณเจ้าสิอินเทอร์เน็ตใช้ดีหมดปัญหาจะกินได้ทุกที่เพราะสัญญาณเขาดีใช้สิอินเทอร์เน็ตต้องสิอินเทอร์เน็ตปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรต้นไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ มือรุ่งอรุณมือรุ่งอรุณมือรุ่งอรุณรายได้เพิ่มพูนมือรุ่งอรุณเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็พากันเลือกระชอนชาวไร่ชาวนาก็พากันเลือกระชอนใช่แล้วได้ผลแน่นอนเกษตรกรพอใจมาแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเสียงผู้ใช้เลือกระชอนเกษตรกรทั่วไทยมือรุ่งอรุณลดต้นทุนสร้างผลกำไรจึงบอกต่อกันไปทุกที่ทั่วไทยใช้ดีไม่เขียวทนส่งผลลำต้นแข็งแรงรุ่นอรุณมาแรงใช่แล้วกำไรก็ดีนิยมทั่วไทยใช่แล้วได้เป็นเศรษฐีเป็นปุ๋ยชั้นดีนี่เลยปุ๋ยรุ่งอรุณอีกหนึ่งคนเดินทางเครื่องดื่ม GSD ศูนย์เกาหลีตังคุยจับนึกถึงสมต้องศูนย์เกาหลีตังคุยจับขอแนะนำส้มที่คนยอมรับส้มตำคุยจำไว้ให้ดีสารสกัดจากส้มแท้เกาหลีและนำพึ่งมาเดือน5ชั้นดีคุณภาพมากมีประโยชน์ดีๆมากมายส้มในน้ำผึ้งจากผสมผสานสร้างพลังงานอยู่ในร่างกายนำออกมาใช้อย่างมีคุณภาพส้มตำคุยจำดื่มได้ทั้งหญิงและชายรสชาติโดดเด่นถูกใจผู้เด่นเรือลายยิ่งทำยอดขายอันดับหนึ่งเรื่อยมาหวานกลมกล่อมได้รสน้ำผึ้งจึงรู้สึกถึงความแตกต่างนานาส้มตำคุยจับประหยัดการราคาทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยน้ำตาร่างกายอ่อนล้าเรียกอาส้มตำคุยจับร่างกายอ่อนล้าเรียกอาส้มตำคุยจับส้มตังคุยจำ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 ส้มเกาหลีตังคุยจำ อีกหนึ่งคนทางฤดูกาลนี้กับสาวน้อยแพงกับบริษัทกุลรอดเทคนิคจำกัดมหาชนสิงห์บริษัทดีโอรกันมันกว่ากับสราตราดีโอดึงชนฉลองราดีพอใช้เลยเดียวทำเจ้าที่ไรพอใช้เลยเดียว
คุณผู้ร่วมทางทุกการนี้กับสาวน้อยเป็นบันแผ่ซีอินเทอร์เน็ตบายแคทปุ๋ยปรากฏตรารุ่งอรุณเครื่องดื่มจีเอสดีสมเกาหลีต่างคุยจับดีโอรวมกันมันกว่ากับสลาตราลีโอและชูมุกเฮดสบายดีพี่น้องสุผู้สุขคนครับพี่น้องชาวบันเมงพี่น้องชาวอำเภอหนองเรือบันแทนและแฟนเพลงพี่น้องไกลๆทุกหม่องทุกบอลทุกแก่ครับขอบคุณสำหรับเจใหญ่ใจสปอร์ตเด้อเจ้าภาพใหญ่เจสำรวยนะครับพร้อมกับทางคุณพ่อพร้อมกับญาติพี่น้องได้เฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลเฮ็ดบุญกองกฐินขึ้นมื้อนี้ขันบ่มีเพิ่นกับบ่มีสาวน้ำแพงมายามพี่ยามน้องอยู่มื้อนี้เบิ่งมื้อนี้บ่จูใจอย่าลืมเด้อ13มีนานะครับพอกันอยู่บ้านนาว่าเด้อพี่น้องเด้อให้แรงเชียร์แรงใจอีกเทื่อนึงครับว่าบ้านนาว่าเฮาเสียวหยังมาเล่นให้กับพี่น้องเบิ่งนะครับกับผลงานการแสดงยุคปรับปรุงใหม่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยผู้บริหารหนุ่มมาดโก้จูยมนินทร์นะครับกับผู้ร่วมเดินทางหลากหลายท่านนะครับและติดตามความเคลื่อนไหวพวกเราได้ทางช่อง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหรือช่อง Facebook ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจฝากขอบคุณกับคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ610,000 Subscribe นะครับที่ติดตามในช่วงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องมื้อนี้ถือมาเป็นมือดีโอกาสดีนะครับและวันนี้ขอบคุณคุณพ่อกลนะครับผู้จัดตั้งก่อตั้งร่วมกับพลแม่สุภาพนะครับพอผู้สวย40 ปียังอยู่ในวงการอยู่ทั้งบันเหมือดแอร์นะครับมื้อนี้มาในเครื่องแบบถือว่าเป็นปรมาจารย์ชุดแรกนะครับของสาวน้อยเพิ่นแพงก็ยังยืนหยัดอยู่นะครับขอบคุณคุณพ่อเด้อเบิ่งอยู่น้ำลูกน้ำหลานจนตลอดสอดแกงและขอบคุณท่านกำนันวันนี้นะครับให้เกียรติบนเวทีแห่งนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงดีอกดีใจครับพี่น้องมีโอกาสมายามพี่ยามน้องหลังจากพันไปพันมาพี่น้องชาวบันเม่งนะครับนึกว่าบ่มีบุญวาสนาสิได้มายามพี่ยามน้องวันนี้ได้มาแล้วขอบคุณครับอบอุ่นใจขอบคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกๆรูปครับมื้อนี้รบกวนมัดมือในเรื่องนำทาห้องน้ำนะครับสุดยอดตั้งแต่ไปลำมาจนว่าหอดป่านนี้ของก็สิได้อาบน้ำดีมื้อนี้ปกติเราหมอลำบ่ใครได้อาบน้ำครับไปบ้านใดน้ำเศร้าไหลบ้านนั่นพี่น้องนะครับขอบคุณผู้ร่วมเดินทางทุกการนี้กับสาวน้อยแพงครับบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาถ่ายทีมงานผู้เชี่ยวชาญซีอินเทอร์เน็ตบายแคทครับบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านไฟเบอร์ออปติกครับบอมมี่ใยทองแดงเป็นไฟเบอร์การ์ด100%นะครับพี่น้องฝากไว้กับพี่กำนองในเด้อต้องการติดเน็ตบ้านครับซีอินเทอร์เน็ตบายแคทคำของแคทเทเลคอมฝากไว้กับพี่กำนองโทร1322ได้พี่น้องติดตั้งให้ฟรีครับบริการทุกสิ่งทุกอย่างฟรีหมดนะครับจ่ายรายเดือนเพียง350 บาทในช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษรายได้ทุกบาทนะครับเข่ารัดทั้งหมดเลยและกันนำกับมาพัฒนาบ้านเมืองพี่น้องบ้านเฮากับซีอินเทอร์เน็ตบายแคทพร้อมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยเรื่องอรุณเครื่องดื่ม GSD สมเกาหลีตังกุยจับนึกถึงสมต้องสมเกาหลีตังกุยจับนะครับแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งกับเครื่องดื่มชูกำลังตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปขวดละ10 บาทเท่านั้นครับผู้ร่วมเดินทางนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับลีโอรวมกันมันกว่ากับโซนาตราลีโอฝากไว้กับพี่กำนองและอีกหนึ่งผู้ร่วมเดินทางนะครับนั่นก็คือชูมูเพจครับโทรชัดเน็ตแรงครอบคลุมเครือข่ายทั่วไทยบ่หัวคุณวรรณดาบัวหลวงนะครับไปเอาบัตรประจำตัวประชาชนยูบูดของทู่ฮือยั่งเนาะนะครับเปิดฝากประชาสัมพันธ์อาจสิสวนกันจักน้อยหนึ่งพี่น้องนะครับไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่กับชูมูฟเฮดนะครับพี่น้องแจกซิมชุกถุงมือนะครับเท่าผู้ใดมายืนอยู่ตรงเงื่อนเท่ามาเบิ่งกระดาษเท้าอ้าวฮะมาเป็นแขกมึงเชิญมาตีเท่าว่าได้เชิญผู้ใดเด้เดี๋ยวมาก่อนใต้เงื่อนสิเนี่ยเอามาแกมาแดงแถวฮะเนี่ยมางานข่อยอยู่บ่จะมางานข่อยอยู่บ่กับมางานนะครับมื้อนี้งานทำบุญอุทิศครับงานบุญมหากฐินเป็นผู้นี้พ่ออันเกียรติสำรวจกับพี่น้องเฮ็ดบุญหาเนี่ยบ่แมนคนละงานคนละงานเอาคนละงานดิพ่องานบวชลูกไส้ข่อยฉันได้เดี๋ยวเนี่ยเอาจัดงานบวชดิแม่ไปเปล่าว่ากระดาษเท่าข่อยกำลังจัดงานบวชให้ลูกตอนนี้เอ้ามาเจ้ามากก็ดีแล้วหันมาแล้วซ่องล่ะว้ายเอาจะได้เห็นหน้าจังได้จังว่าข่อยมาเจ้าเดี๋ยวมาหาข่อยย้ายอ้าวเจ้ามาเฮี้ยนข่อยก่อนเฮี้ยนข่อยเนี่ยของก็ตื่นของก็ยางออกมาเอาเห็นหน้าปุ๊บก็สิถามเอาซ่องปั๊บเลยสิซ่องตัวมาหอนเฮี้ยนคนเหรอแม่โอ้ยน้องเหือกับบ่ได้เตรียมมาละเอาบ่ได้เตรียมจังไดบ่มีเงินสั่งก้าวออกบ้านสมมติอยากอายพี่อยากอายน้องติโอ้ยกะอย่าว่าจังสั่นจังสี่ต่อย่ายห่วมงานจัก20 บาทให้กินน้ำแน่ขันวางสั่นนะสิใส่ซ่อง20 บาทพันนะเถ่าบ้าติใส่ซ่อง20 บาทมันมีอยู่ที่สมัยซูเปอร์นี่โอ้ยกูมาช่างแทนใส่ซุ่มใส่ซ่อง3 บาทมันก็ได้เตรียมมาเท่านี้เนาะอันเราอยู่นี่บ่มีเงินบ่มีเงินละคืนมาสแต็กยังต้องเงินกู
คันสิใส่20 บาทเด้อแต่แต่งานกายหน้าบ้านกูก็ขาดทุนแล้ว ไว้ไกลละบ้านก็สิขาดทุน จัดงานก็ต้องเอาหวังผลกำไรในแม่สิมา มัน ขาด บ่ ทุน มีมาด้วยใจมาด้วย คันบ่ ใจ มีคนนี้ไปไกลๆก็ไป เอาเจ้าขึ้นไรข่อยจอดแต่บ่ยันข่อยนาล่าเจียวนี่ อะไรเราว่าอยากคบในคนบ่มีตังค์ เอาอันเราอยู่นี่บ่ได้เชิญสบเท่าเด้อนี่ เอาไม่ได้เส้นไม่สรอมา โอ้ ก่อน โหเพ่มาแต่ใส่ซะเลยซุ่มตูดกินฟรีกูมาสั่งแต่ซะเลย ข้าว ใส่ละเต้นเต้นมึงกลางไว้ใส่ละเท่า สิมากลางให้หยังเต้น เอากระกลางเต้นตัวแขกไปไทยมากกสิได้มาเศร้าห่มเศร้าหยังสัตว์ตัว โอ้ยขันกลางเต้นจนคนกำลังมาเศร้าเต้นหลายมันก็เปียงแนวกินห้า เอาเบ้าอยู่นี่มึงสิบ่เฮ็ดแน้ำกินต้อนแขกต้อนหยังสัตว์บ่เดียวนะ กระบอเลว เอางัวเง้อน่ะสิบ่ขายเพิ่นกินสิบ่งานบวชลูก สิขาให้หยังตัวผูกกันนั่นบ่ ตัวผูกด้วยน่ะ2 ตัวน่ะ จะง่วงผู้ใดแล้วมันหลงมาเฮี้ยนเขาก็เลยผูกไว้กูย่านมันเสียของเขา พริกป่นข้าวขัวมึงไงกูขัวไว้สิลาบใส่หยังกันบ่ขางัวน่ะเท่าก ระลาบเท่านั่นเด้ โอ้ยช่างเป็นแต่ เอาเท่ามันมัวมันแสบสันเด้ งานบวชลูกจะได้สิมาลาบเท่าให้แขกกินจะได้เดี๋ยว สร้างกูเห็ดบ่คือหมู เว้ย ว่าท่านผู้สิบวชมันอยู่ใส่ กระจังว่าลูกชายน่ะนะมันคือจมว่าบ่อยากบวชอยู่สันนิดเดียวนี้ ให้ไอ้ต้อยไปน้ำเอาปานไหนจนสิมาบุญหาร คุ้มให้มันบวชให้มันได้ให้มันเลี้ บางน้อยนี่ก็บอกยา ได้ใส่ได้แล้วบอก การจัดงานเบิดขึ้นหลายบาทหลายแบบสิบ่บวชให้เขาพะนะ ใช่ล่ะ ราคามึงเอ้ยบ่บวชจังไหน นั่น